แชงกรีลาเมืองแห่งสวรรค์บนดินที่เปรียบเสมือนยูโทเปียแห่งเทือกเขาหิมาลัยหรือเป็นนครแห่งความมั่งคั่งและบริสุทธิ์ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นต่างก็มีปัญญาอันสูงส่งมีจิตใจที่บริสุทธิ์และเชื่อกันว่าเป็นอมตะรวมถึงไม่มีการรบราฆ่าฟันเพื่อแข่งแย่งชิงดีกันเมืองแห่งนี้จะอยู่ที่เมืองจงเตี้ยนจริงหรือไม่ไปค้นหาคำตอบกันครับ1. แชงกรีลาเมืองแห่งสวรรค์บนดินในประเทศจีนแชงกรีลาเดิมทีมีชื่อว่าจงเตี้ยนเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลยูนนานเขตปกครองพิเศษของชาวทิเบตตี้ชิงประเทศจีนโดยชื่อของเมืองมาจากภูมิประเทศส่วนใหญ่ของเมืองนั้นเป็นทุ่งหญ้าซึ่งในภาษาจีนคำว่าจงแปลว่าศูนย์กลางเตี้ยนแปลว่าทุ่งหญ้าหรืออาณาจักรรวมกันจึงมีความหมายว่าอาณาจักรแห่งทุ่งหญ้าแชงกรีลาตั้งอยู่ห่างจากลี่เจียง200กิโลเมตรเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวทิเบตชาวบ้านเรียกเกลทังและรายล้อมด้วยร้านอาหารร้านกาแฟร้านของที่ระลึกเกสต์เฮาส์ช่วงเย็นจะมีการแสดงพื้นบ้านของชาวทิเบตที่จัตุรัสใหญ่ทั้งนี้หลังจากที่มีการกล่าวถึงเมืองแชงกรีลาที่เปรียบเสมือนเป็นยูโทเปียแห่งเทือกเขาหิมาลัยใน The Lost Horizon นวนิยายชื่อดังปี 1933 ที่ประพันธ์โดยนักเขียนชาวอังกฤษเจมส์ฮิลตันที่มีทั้งความงดงามของเมืองและวัฒนธรรมรวมทั้งที่ตั้งบริเวณเทือกเขาหิมาลัยต่างก็ตรงกับเมืองจงเจี้ยนที่ประเทศจีนหลายอย่างทางจีนจึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นแชงกรีลาตั้งแต่ปี 2003 เป็นต้นมาพร้อมทั้งพัฒนาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบขณะเดียวกันปัจจุบันแม้จะไม่มีการพิสูจน์แน่ชัดว่าแชงกรีลาและเมืองซัมบาลามีอยู่จริงหรือไม่แต่ก็ได้มีการเอาตำนานไปเปรียบเทียบกับเมืองต่างๆที่มีอยู่จริงตรงแถบเทือกเขาหิมาลัยซึ่งเมืองที่มีลักษณะภูมิประเทศและสถาปัตยกรรมที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือจงเตี้ยนในมณฑลยูนนานที่อยู่ในเขตปกครองพิเศษของชาวทิเบตประเทศจีนนั่นเอง2. ก่อนจะมาเป็นแชงกรีลาตามนวนิยายก่อนที่จะมาเป็นแชงกรีลาตามนวนิยายของเจมส์ฮิลตันนั้นความเชื่อเกี่ยวกับเมืองลึกลับที่เปรียบเสมือนสวรรค์บนดินนั้นมีอยู่ในทุกๆวัฒนธรรมซึ่งทางตะวันตกก็มีความเชื่อว่ามีดินแดนมหัศจรรย์แห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ตรงบริเวณใดบริเวณหนึ่งของเทือกเขาหิมาลัยซึ่งเป็นเทือกเขาขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ประเทศอินเดียไปจนถึงทิเบตโดยดินแดนที่ว่านั้นก็คือแชงกรีลาซึ่งมีนครหลวงชื่อว่าซัมบาลาหมายถึงนครแห่งความมั่งคั่งและบริสุทธิ์ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นต่างก็มีปัญญาอันสูงส่งจิตใจบริสุทธิ์และเป็นอมตะไม่มีการรบราฆ่าฟันเพื่อแข่งแย่งชิงดีกันขณะเดียวกันท่ามกลางความวุ่นวายและความสูญเสียครั้งใหญ่ในสงครามโลกครั้งที่1ผู้คนต่างก็ต้องการแสวงหาเมืองแห่งความสุขโดยหนึ่งในนั้นก็คือนิโคลัส แดริกจิตรกรและนักเขียนชาวรัสเซียอเมริกันที่เดินทางค้นหาเมืองแชงกรีลาอย่างจริงจังโดยเขาใช้เวลาถึง3ปีตั้งแต่ปี 1925 ถึง 1928 จนกระทั่งไปถึงเมืองลาซาเมืองหลวงของทิเบตโดยการค้นหานั้นเขามีหลักฐานเป็นภาพวาดที่เขาอ้างว่าเป็นภาพของเมืองแชงกรีลาภาพเหล่านั้นได้ปรากฏให้เห็นถึงบ้านเมืองอันเงียบสงบสถาปัตยกรรมอันวิจิตรงดงามท่ามกลางขุนเขาหิมะของเทือกเขาหิมาลัยรวมถึงผู้คนที่มีปัญญาสูงส่งเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามต่อมาก็ได้มีการบรรยายถึงเมืองแชงกรีลาในลักษณะคล้ายคลึงกันใน The Lost Horizon นวนิยายของเจมส์ฮิลตันที่ตีพิมพ์เป็นครั้งแรกเมื่อปี 1933 รวมถึงมีการกล่าวถึงของดินแดนแชงกรีลาในคัมภีร์พุทธของทิเบตว่าเป็นดินแดนที่ต้องใช้สมาธิญาณหรือการบำเพ็ญขั้นสูงในการแสวงหาจึงจะสามารถเข้าถึงดินแดนแห่งนี้ได้ 3. ภูเขาหิมะสือขาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบตภูเขาหิมะสือขาหรือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินบลูมูนวัลเล่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของชาวทิเบตที่นับถือศาสนาพุทธนิกายวัชรยานโดยบนยอดนั้นมีความสูงถึง 4,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลขณะที่จุดสูงเรียกว่าซื้อคาเป็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมเกือบตลอดทั้งปีโดยพื้นที่โดยรอบนั้นประกอบไปด้วยทะเลสาบทุ่งหญ้าสีเขียวพืชพันธุ์ไม้หายากและสัตว์ป่าเช่นแรดป่ารวมถึงสัตว์เลี้ยง
ปัจจุบันที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติระดับ 4A อีกทั้งยังได้พัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบอีกด้วยดังนั้นแชงกรีล่าหรือจงเตี้ยนจึงมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามของวัฒนธรรมสถาปัตยกรรมและทิวทัศน์ของธรรมชาติที่รายล้อมอย่างไม่ขาดสายในแต่ละปีกล่าวกันว่าสัตว์สำคัญที่สุดของที่นี่คือกวางสีแดงที่เรียกว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคนทิเบตนับถือและเชื่อว่าใครที่ได้พบเห็นกวางบนภูเขาแห่งนี้จะโชคดีภูเขาหิมะสือขาเป็นดินแดนที่มีทัศนียภาพงดงามและแตกต่างกันตามแต่ฤดูกาลโดยฤดูใบไม้ผลิตีนเขาจะปกคลุมด้วยหญ้าสีเขียวขจีส่วนยอดเขาปกคลุมด้วยหิมะที่สามารถมองเห็นขอบฟ้าสีฟ้าและเห็นเมฆลอยไปตามจุดสุดยอดของภูเขาขณะที่หากเป็นฤดูร้อนภูเขาหิมะสือขาจะมีดอกไม้นานาพันธุ์เสมือนทะเลแห่งดอกไม้โดยในช่วงฤดูใบไม้ร่วงทุ่งหญ้าสีเขียวที่ตีนเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเนื่องจากถูกปกคลุมด้วยดอกไม้ไชนีสเตลล่าซึ่งบานเต็มที่และส่วนในฤดูหนาวนั้นภูเขาจะปกคลุมด้วยหิมะสีขาวและมีท้องฟ้าสีครามสวยงามจนได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์บนดิน 4. วัดทรงจ้านหลินเป็นวัดเก่าแก่หลังคาสีทองวัดทรงจ้านหลินที่สำคัญหรือโปตาลาน้อยแห่งแชงกรีล่าเป็นวัดเก่าแก่หลังคาสีทองเป็นแลนด์มาร์คของแชงกรีล่าที่มักจะพบเห็นกันบ่อยในโปสการ์ดและรูปถ่ายประชาสัมพันธ์เมืองวัดทรงจ้านหลินสร้างขึ้นในปี 1679 ตั้งอยู่ที่เมืองแชงกรีล่าวัดนี้จำลองมาจากพระราชวังโปตาลาในลาซาของทิเบตโดยวัดแห่งนี้ถูกทำลายอย่างรุนแรงในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนในปี 1966 แต่หลังจากนั้นก็ได้บูรณะขึ้นใหม่ให้เหมือนเดิมในปี 1982 ภายในวัดจะมีสถาปัตยกรรมภาพวาดฝาผนังและรูปปั้นต่างๆอันงดงามนอกจากนี้ในบริเวณใกล้ๆจะมีทะเลสาบลามหมู่ยางชั่วอยู่ด้านหน้าของวัดซึ่งหากต้องการมุมที่เก็บบริเวณวัดและตัวเมืองแบบสวยงามอลังการก็ต้องไปที่ทะเลสาบลามหมู่ยางชั่วและถ่ายรูปย้อนจากทะเลสาบเข้าไป 5. วัดกุยชานดินแดนศักดิ์สิทธิ์แหล่งสวดมนต์วัดกุยชานเป็นวัดนิกายลามะที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลยูนนานประเทศจีนมีอายุเก่าแก่กว่า300ปีตั้งอยู่บนเนินเขาที่ระดับความสูง 3,300 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลห่างจากตัวเมืองแชงกรีล่าไปทางเหนือประมาณ5กิโลเมตรวัดกุยชานเป็นสถานที่อีกแห่งที่สำคัญของแชงกรีล่าคนไทยเรียกกันว่าวัดต้าฝอโดยด้านในอาคารเป็นที่ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่และกงล้อสีทองสูง23เมตรผู้มาเยือนที่นี่จะนิยมหมุนวนพร้อมกับสวดมนต์เพื่อให้บทสวดดังก้องไปถึงสวงสวรรค์ที่นี่นอกจากจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วยังเป็นจุดชมวิวเมืองที่สวยมากอีกแห่งหนึ่งอีกทั้งยังมีแสงสีประดับในยามค่ำคืนและเป็นสถานที่พักผ่อนของชาวเมืองอีกด้วย 6. ตู่เคอจงเมืองโบราณและเมืองสำคัญในเส้นทางขนส่งใบชาเมืองตู่เคอจงถือเป็นเมืองโบราณที่มีอายุยาวนานกว่า 1,300 ปีอีกทั้งยังมีความสำคัญมากในเส้นทางขนส่งใบชาโบราณที่ทอดยาวตั้งแต่คุนหมิงตลอดไปจนถึงอินเดียโดยที่นี่จะได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนชาวเมืองแชงกรีล่ารวมถึงอาคารบ้านเรือนที่ยังคงอนุรักษ์สถาปัตยกรรมโบราณเอาไว้เป็นอย่างดีถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งให้แก่ผู้มาเยือนได้สัมผัสดังนั้นแม้จะไม่มีการพิสูจน์แน่ชัดว่าแชงกรีล่าและเมืองซัมบาลามีอยู่จริงหรือไม่แต่หากยึดถือคำสั่งสอนที่ว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจที่นี่ก็น่าจะเป็นเมืองสวรรค์แหละครับ